on Media นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมีเทคนิคเรื่องของการพิมพ์ด้วยเสียงมาฝากนะครับก็สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการต้องพิมพ์นะครับอย่างผมเองเนี่ยผมทำสื่อใช่ไหมครับก็จะเกี่ยวข้องกับการพิมพ์ซับไตเติลนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยการพิมพ์ด้วยมือนะครับบางทีมันก็ช้านะฮะแต่ว่าวันนี้ผมมีเครื่องมือดีๆมาฝากนะฮะชื่อว่าเครื่องมือ Google Doc นะครับ Google Doc เนี่ยสามารถพิมพ์ด้วยเสียงได้นะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำเลยนะฮะก็ก่อนอื่นแล้วนะครับใช้เบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome จะเสถียรที่สุดนะครับก็คลิกเข้าไปที่ Google Chrome เลยจากนั้นเนี่ยถ้าเราล็อกอินตัวuser ของเรานะฮะตัวนี้มันจะมีตรงนี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายตารางสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็คลิกเข้าไป1ทีมันจะเป็นแอปของ Google นะครับตัวนี้เลื่อนลงมานะฮะมันจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการทำเอกสารนะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเนี่ย Docs นะครับตรงนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คลิกเข้าไป1ทีนะครับโอเคเบราว์เซอร์ก็จะมาเปลี่ยนเป็น Google เอกสารทันทีนะครับตัวนี้เราก็สามารถเลือกตัวเทมเพลตได้นะครับว่าเราจะเอาเป็นแบบไหนนะฮะถ้าใครที่ทำงานคล้ายๆ Word นะฮะก็จะชินอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราก็กดที่ตรงนี้ครับเพิ่มเอกสารของเรานะครับที่เราจะเพิ่มเข้ามามันจะขึ้นเป็นเอกสารหน้าเปล่าๆใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่คำว่าเครื่องมือครับเครื่องมือนะครับแล้วก็กดฟังก์ชันพิมพ์ด้วยเสียงนะฮะคลิกเข้าไป1ทีจะมีรูปไมโครโฟนปรากฏอยู่ฝั่งซ้ายมือของท่านนะครับหรือว่าจริงๆเราสามารถเลื่อนได้แล้วแต่เราถนัดโอเคผมจะเลื่อนมาเป็นฝั่งขวานะฮะทีนี้เนี่ยเวลาเราเริ่มพิมพ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะกดปุ่มที่ไมโครโฟน1ทีนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมมีหนังสือนะครับมาเหมือนคล้ายๆว่าเป็นการอ่านแกะละกันนะครับเดี๋ยวลองแกะให้ดูนะครับโอเคกด1ทีครับความสำเร็จคือการที่เราได้มุ่งตรงไปสู่จุดหมายที่ตั้งเป้าเอาไว้โดยไม่ต้องใช้ทางอ้อมในหลายครั้งหลายคราสิ่งที่เราขาดแคลนในระหว่างทางที่จะไปสู่ความสำเร็จก็คือเวลาเรามักสูญเสียพลังงานและเวลาไปมากมายโดยเปล่าประโยชน์เพราะขาดการตั้งเป้าหมายที่แน่นอนขาดการวางแผนขาดการจัดลำดับความสำคัญและขาดการมองภาพรวมของสิ่งที่ต้องทำจากนั้นนะครับกดหยุดโอเคนะครับอันนี้เห็นไหมครับว่าผมพิมพ์เป๊ะมากความสำเร็จของการที่เราเห็นไหมครับก็ผมทดสอบนะครับว่ามันใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับผมว่า 99% ดีก็มันจะมีบางคำที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับที่ตัวนี้มันจะเขียนมาเป็นภาษาไทยให้เพราะว่าตอนนี้เราใช้ภาษาไทยอยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็มีหลายภาษาให้เลือกอย่างนี้นะฮะก็จริงๆถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆเลยนะครับในการใช้งานช่วยย่นระยะเวลาการพิมพ์ได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับถ้าสมมุติยิ่งคนพิมพ์ช้านะครับหรือว่าทำทีสิทธ์อยู่หรือว่าทำงานที่จะต้องใช้พิมพ์เยอะๆอย่างวิทยานิพนธ์อะไรเงี้ยนะครับก็เครื่องมือนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านแน่นอนนะครับก็ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ช่อง YouTube Channel ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ